คุณรู้หรือเปล่าว่าบนโลกนี้มีสัตว์ที่มีชีวิตเป็นอมตะนั่นคือ Turritopsis donai หรือที่เรียกกันว่าแมงกระพรุนอมตะเมื่อเผชิญกับความบอบช้ำทางร่างกายหรือความอดอยากแมงกระพรุนตัวจิ๋วนี้สามารถย้อนวงจรชีวิตของตัวเองได้โดยเปลี่ยนจากระยะโตเต็มวัยหรือเมดูซ่ากลับไปเป็นระยะโพลิปซึ่งเป็นระยะที่อยู่รวมกันเป็นกลุ่มแล้วค่อยๆเติบโตกลับมาเป็นตัวเต็มวัยอีกครั้งความสามารถสุดเหลือเชื่อนี้ในการสลับไปมาระหว่างความโตเต็มวัยและความไม่โตทำให้มันสามารถโกงความตายได้อย่างไม่สิ้นสุดและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเป็นอมตะทางชีววิทยา